สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะตักจะมาสปอยตอนจบของนิยายวายนะคะเรื่องรถมีเด็กถอยรักจริงเรื่องนี้จริงๆเคยทำรีวิวไปแล้วนะคะแต่ว่ามีหลายคนเขียนมาถามนะคะว่าแบบให้ช่วยสปอยตอนจบให้หน่อยได้ไหมนะคะดังนั้นนะคะวันนี้ก็เลยจะมาสปอยตอนจบให้ทุกคนทราบนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปวิดีโออันแรกนะคะก็อยากจะให้ไปดูคลิปวิดีโออันนั้นก่อนนะคะเพราะว่าเรื่องนี้ค่อนข้างมีตัวละครหลายตัวนะถ้าไม่ได้ดูคลิปวิดีโออันก่อนมาก่อนนะคะก็อาจจะทำให้เกิดความสับสนได้ถ้าพร้อมแล้วนะคะก็มาเริ่มกันเลยความเดิมนะคะมีอยู่ว่าแบล็กนะคะโดนทำร้ายอย่างหนักจนต้องเข้ารับรักษาตัวที่โรงพยาบาลและนั่นนะคะทำให้ไวท์หรือน้องชายฝาแฝดของเขานะคะตัดสินใจปลอมตัวไปเป็นแบล็กนะเพื่อสืบหาความจริงว่าใครกันแน่นะคะคือคนที่ทำร้ายแบล็กจนทำให้แบล็กต้องเข้าไปนอนในโรงพยาบาลการปลอมตัวของไวท์นะคะทำให้ไวท์ได้เจอกับชอนและคนทั้งคู่ก็รักกันยังไงก็ตามนะคะเมื่อแบล็กได้ข่าวระหว่างไวท์กับชอนแบล็กตัดสินใจนะคะหนีออกจากโรงพยาบาลเพื่อตามหาน้องชายเพราะว่าแบล็กไม่ต้องการให้ไวท์ยุ่งกับชอนแบล็กไปตามหาน้องชายที่หอพักนะคะแต่คืนนั้นเนี่ยแบล็กไม่เจอกับไวท์และชอนเพราะว่าทั้งคู่กำลังมี NC กันอยู่ในห้องน้ำแต่แบล็กนะคะเจอกับแกรมและไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะคะสุดท้ายแบล็กกับแกรมก็เลยเถิดมี NC กันหลังจากนั้นนะคะคือแบล็กสับสนมากเลยตัดสินใจหนีออกจากหอพักนะคะและนี่คือจบความเดิมตอนที่แล้วขอเริ่มสปอยที่ความสัมพันธ์ระหว่างแกรมกับแบล็กในอดีตสมัยประถมคนทั้งคู่เนี่ยเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันแกรมนะคะชอบเข้าไปเล่นกับแบล็กนะคะแม้ว่าแบล็กอาจจะชอบเล่นรุนแรงวันหนึ่งนะคะระหว่างที่ทั้งคู่เนี่ยเล่นชิงช้าด้วยกันแกรมก็ไปสารภาพรักกับแบล็กนะคะแล้วก็ไปจูบแบล็กคือตกใจมากและทำเหมือนไม่พอใจนะคะที่แกรมมาจูบตัวเองแถมยังบอกอีกว่าให้ไปให้พ้นๆนะคะไม่อยากเจอหน้าแกรมอีกและนั่นนะคะเป็นเหตุการณ์ที่ฝังใจแกรมมากทำให้แกรมคิดว่าแบล็กเนี่ยไม่ต้องการจดจำเรื่องราวระหว่างคนทั้งคู่ดังนั้นนะคะพอคนทั้งคู่เนี่ยได้มีโอกาสกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งที่มหาวิทยาลัยแกรมก็เลยแกล้งทำเป็นว่าจำแบล็กไม่ได้ซึ่งนั่นนะคะทำให้แบล็กคือโกรธแกรมแบบมากๆเพราะว่าสำหรับแบล็กแล้วนะคะแบล็กจำแกรมได้เสมอพอเห็นว่าแกรมนะคะจำตัวเองไม่ได้แบล็กก็แซงทำเป็นว่าจำแกรมไม่ได้เหมือนกันและแบล็กก็ลงโทษแกรมนะคะโดยให้ความสนใจแกรมน้อยกว่าเพื่อนคนอื่นๆในกลุ่มแต่ยังไงก็ตามนะคะเมื่อแบล็กมีปัญหาคนเดียวที่แบล็กจะวิ่งเข้าไปหานะคะก็คือแกรมหลังจากที่มี NC กับแกรมนะคะแบล็กก็คือสับสนรู้สึกไม่กล้าเจอหน้าแกรมนะคะก็เลยหนีออกมาและแบล็กก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ทำลายความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนไปแล้วแบล็กนะคะตัดสินใจนั่งรถมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็ไปเช่าห้องพักเล็กๆชั่วคราวเพื่อพักใจอยู่สักระยะหนึ่งขอเล่าเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างไวท์กับแบล็กนิดนึงนะคะเนื่องจากว่าแบล็กกับไวท์เป็นฝาแฝดกันแต่ถูกจับแยกกันนะคะตั้งแต่เด็กทำให้แบล็กนะคะเป็น brother complex นะคะก็คือว่าติดน้องชายรักน้องชายมากห่วงน้องชายมากกว่าความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องปกติดังนั้นนะคะใครก็ตามที่เข้าหาไวท์แบล็กก็คือจะไม่ชอบตัดกลับมาที่แบล็กนะคะหลายวันผ่านไปนะในที่สุดแบล็กก็ตัดสินใจนะคะออกตามหาน้องชายอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าไม่ต้องการให้ไวท์ไปยุ่งกับชอนอยู่มาวันหนึ่งนะคะระหว่างที่ไวท์กำลังเดินอยู่ข้างถนนนะคะแบล็กก็นั่งรถแท็กซี่มาเจอไวท์พอดีนะคะแล้วก็พาไวท์นะคะไปห้องเช่าชั่วคราวของตัวเองเมื่อมีโอกาสได้อยู่กันตามลำพังนะคะไวท์ก็เลยถามแบล็กไปว่าทำไมแบล็กถึงไม่ชอบชอนมีเหตุการณ์อะไรนะคะที่ทำให้แบล็กเกลียดชอนแบล็กนะคะก็เลยเล่าให้ฟังว่าสมัยประถมนะคะชอนเป็นคนไม่ดีชอนชอบแกล้งไว้อยู่บ่อยๆและมีวันหนึ่งนะคะชอนเนี่ยผลักไว้จนตกถนนและมีรถมาชนไว้พอดีทำให้ไว้นะคะเกือบเสียชีวิตดังนั้นนะคะแบล็กก็เลยเกลียดชอนมากนะคะเพราะว่าชอนนะคะเกือบทำให้แบล็กเสียไว้ไปนอกจากนั้นนะคะเหตุการณ์ดังกล่าวยังทำให้ไวท์สูญเสียความทรงจำบางส่วนไปตลอดกาล
หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นนะคะไวท์ก็ตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่โรงเรียนอื่นชอนก็ยังทำตัวโรคจิตนะคะคอยแอบตามไว้ไปทุกที่ดังนั้นนะคะแบล็กก็เลยตัดสินใจว่าตัวเองต้องเข้าไปใกล้ชิดกับชอนเพื่อให้มั่นใจว่าชอนจะไม่เข้าไปยุ่งกับไวท์เมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดจากปากของแบล็กนะคะไวท์ก็ยังไม่ปักใจเชื่อ100%เพราะว่าหลังจากที่คุกคีกับชอนอยู่สักพักหนึ่งทำให้ไวท์เชื่อว่าชอนไม่น่าจะเป็นคนแบบนั้นดังนั้นนะคะไวท์ก็เลยตัดสินใจส่งเมสเซจไปหาชอนนะคะแล้วก็บอกว่าแบล็กกลับมาแล้วดังนั้นให้ชอนกลับมาเคลียร์ปมปัญหาต่างๆไวท์นะคะตัดสินใจขอร้องให้แบล็กเนี่ยกลับไปบ้านพร้อมกับตัวเองบอกแบล็กไปว่าแบล็กไม่ต้องกลับไปอยู่ที่สลัมกับแม่แล้วให้กลับไปอยู่ที่บ้านกับพ่อแล้วก็กับไวท์สุดท้ายนะคะทั้งคู่ก็เลยกลับบ้านไปพร้อมกันเมื่อได้รับเมสเซจจากไวท์นะคะชอนแกรมและก็หยกเนี่ยรีบไปหาไวท์ที่บ้านเพื่อไปอธิบายปมปัญหาต่างๆนะคะแล้วก็สะสางเรื่องราวทั้งหมดโดยความจริงทั้งหมดมีอยู่ว่าแบล็กนะคะเป็นโรคสคิสโซฟรีเนียเป็นโรคจิตอย่างหนึ่งโดยโรคนี้เกิดจากการที่คนนั้นได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงนะคะทางด้านจิตใจจากเหตุการณ์หนึ่งจนเลยจุดวิกฤตนะคะจนเลยจุดที่ตัวเองสามารถที่จะรับไหวดังนั้นนะคะคนที่เป็นโรคนี้ก็คือจะฝังใจกับเหตุการณ์หนึ่งมากจนแยกแยะไม่ออกระหว่างความจริงกับความต้องการทำให้นะคะคนที่เป็นโรคนี้นะยัดเยียดความผิดให้กับคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นั้นกล่าวคือนะคะคือจะยัดเยียดความผิดให้กับคนที่อยู่ในความทรงจำและเหตุผลที่แบล็กไม่ชอบชอนนะคะเพราะว่าสมัยประถมชอนเข้าไปเล่นกับไวท์แล้วทั้งคู่ก็เริ่มสนิทกันมากขึ้นซึ่งนั่นนะคะทำให้แบล็กอิจฉาเพราะแบล็กนะคะรู้สึกเหมือนโดนแย่งความรักรู้สึกเหมือนโดนแย่งของรักดังนั้นเมื่อเจอเหตุการณ์ที่ไวท์นะคะโดนรถชนจนเกือบจะเสียชีวิตแบล็กก็เลยยัดเยียดความผิดทั้งหมดให้กับชอนโดยกล่าวหานะคะว่าชอนเป็นคนที่ผลักไวท์ทำให้ไวท์ตกถนนนะคะแล้วรถก็ชนไวท์โดยที่ความจริงนะคะมีอยู่ว่าคนที่ผลักไว้ก็คือหยกนะคะชอบแกล้งไว้นะคะแล้วหยกก็ชอบเล่นแบบรุนแรงวันนั้นนะคะหยกเล่นแบบรุนแรงเกินไปจนทำให้ผลักไว้ตกถนนและรถก็เข้ามาชนไว้พอดีด้วยความตกใจนะคะหยกก็วิ่งหนีไปแต่ชอนนะคะเข้ามาเห็นพอดีเข้ามาเห็นไว้นอนจมกองเลือดก็เลยรีบวิ่งเข้าไปประคองร่างไร้สติของไว้ในอ้อมกอดและในจังหวะนั้นเองนะคะแบล็กก็เข้ามาเห็นพอดีดังนั้นนะคะแบล็กจึงฝังใจว่าชอนเป็นคนทำร้ายไวท์เมื่อได้ยินความจริงทั้งหมดนะคะแบล็กก็คือแบบช็อกไปนะคะคือนิ่งไปแบล็กนะคะเริ่มแบบไม่มีสตินะคะบอกว่าตัวเองไม่เชื่อเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นไม่เชื่อว่าชอนไม่ใช่คนผิดแกรมนะคะเห็นท่าไม่ดีนะคะก็เลยรีบเข้าไปหาแบล็กเข้าไปปลอบแบล็กอยู่นานเลยนะคะแล้วก็เกลี้ยกล่อมแบล็กนะคะจนสุดท้ายแบล็กนะคะยินยอมเข้ารับการรักษาตัวเพื่อที่จะรักษาโรคดังกล่าวหลังจากนั้นนะคะในนิยายก็คือไว้กับชอนก็สามารถคบกันได้อย่างเปิดเผยนะคะโดยที่แบล็กไม่ได้เข้ามาขัดขวางแกรมกับแบล็กนะคะก็คือยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะคะแกรมก็ยังเทคแคร์ดูแลแบล็กอย่างดีนะคะแม้ว่าแกรมจะขอเป็นแฟนแบล็กหลายรอบนะคะแต่ก็ยังถูกปฏิเสธอยู่ส่วนหยกนะคะก็เหมือนกับว่าจะไปง้อแฟนเก่าสุดท้ายนะคะสำหรับปมปัญหาที่ว่าใครกันแน่นะคะคือคนที่ทำร้ายแบล็กทำให้แบล็กต้องเข้ารับรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะคนที่ทำร้ายแบล็กนะคะก็คือแบล็กนั่นเองนะคะแบล็กนะคะตั้งใจว่าจ้างคนไปทำร้ายชอนนะคะแต่วันนั้นเกิดผิดพลาดทางเทคนิคนะคะแบล็กดันไปอยู่ในที่ชอนควรจะไปอยู่นะคะทำให้คนที่ว่าจ้างนะคะคิดว่าแบล็กเป็นชอนและนะคะแบล็กก็เลยโดนทำร้ายอย่างสาหัสจนต้องเข้ารับรักษาตัวที่โรงพยาบาลและนั่นนะคะก็คือสปอยตอนจบของนิยายวายเรื่อง Not Me เด็กถอยรักจริงนะคะ
ส่วนตัวชอบอะรู้สึกว่าเรื่องนี้มันจบหักมุมดีนะคะ แต่มันก็ยังจบแบบแฮปปี้เอนดิ้งอะใครนะคะอยากไปติดตามอ่านนิยายนะคะ ก็สามารถไปติดตามอ่านได้ในเมพนะคะ ยังไงนะคะวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย